เรากลับมาอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง The Sun ต่อไปนี้เราจะเรียกว่า The Sun ในเพจตัวนี้เพจหลักเลยนะเพจข่าวการเกษตรกับเพจอีเซียมขยี้เกษตรตอนนี้ต้องติดตาม2เพจนี้เลยนะคะคือล่าสุดก่อนที่เราจะเข้ามาในวงการนี้นะคะอีเซียมขยี้เกษตรเนี่ยเปิดหนังสือลาออกจากตำแหน่งของอธิบดีราเชนศิลปะรายะอธิบดีฝนหลวงนะคะซึ่งมีผล23มิถุนามีนาเมษายนพฤษภาคมมิถุนานับแต่นี้เป็นต้นไปพี่สู้เราสู้กับมันด้วยกันก่อนถึง23มิถุนาไอ้นี่ต้องกระเด็นน่ะเขาบอกว่าเหตุผลเนื่องจากไม่สามารถสนองนโยบายฝ่ายการเมืองได้ให้เหตุผลนะคะนี่คือหนังสือลาออกหนังสือลาออกเขียนที่กรมฝนหลวงและการบินเกษตรวันที่28เมษายน69เรื่องขอลาออกจากราชการเรียนปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ปลัดชื่ออะไรวะด้วยข้าพเจ้านายราเชนศิลปะรายะปัจจุบันดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรมีความประสงค์ขอลาออกจากราชการเพราะเนื่องจากไม่สามารถสนองนโยบายของฝ่ายการเมืองได้อ้าวเฮ้โอ้โหเอาละมึงทิมตรงเลยทิมมาตรงเลยมีเครื่องไม้เครื่องมือมีอาวุธยุทโธปกรณ์ทั้งหลายมีทวนกี่อันเอาออกมาให้หมดเลยเนื่องจากไม่สามารถสนองนโยบายฝ่ายการเมืองได้ถ้าบรรทัดนี้เนี่ยออกมาแล้วเนี่ยวันนี้นายกอนุทินยังนั่งนิ่งดูได้เก้าอี้ยังเย็นได้อยู่เนี่ยไม่นานร้อนไม่นานร้อนเนื่องจากไม่สามารถสนองนโยบายฝ่ายการเมืองได้ข้าพเจ้ามีภาระผูกพันกับทางราชการและผู้เกี่ยวข้องตามเอกสารแนบจึงเรียนมาเพื่อขอลาออกตั้งแต่23มิถุนายนเป็นต้นไปจริงๆท่านต้องออกมิถุนากรกฎาคมสิงหากันยาท่านกันยานี้ก็จบ30กันยาถูกไหมฮะแล้วก็เนี่ยอันนี้ส่งไปยังไม่มีความเห็นเลยนะฮะอันนี้เอาหนังสือลาออกมาแล้วนะคะชัดเจนไหมคะท่านผู้ชมชัดเจนไหมคะชัดเจนนะคะท่านผู้ชมชัดเจนไหมคะอีเซียมขยี้เกษตรอยู่ที่กูไม่บอกเดี๋ยวมึงก็รู้ถามกันเยอะว่าเกิดอะไรขึ้นตอบสั้นๆคือ1แค้นฝังหุ่น2เชือดไก่ให้ปลาดูเอาใจช่วยบิ๊กเกษตรทุกท่านเร็วๆนี้มีอีกแน่เพราะมีคนที่ไปประชุมเรื่องงบประมาณแล้วนึกในใจว่ากูอาจจะต้องติดคุกว่ะเดี๋ยวจะมีคนลาออกอีกเพราะกลัวติดคุกจับกระแสเกษตรซึ่งเพจนี้เจ๋งมากเลยบอกว่าอธิบดีราเชนเนี่ยเปิดหลักฐานเด็ดให้นักข่าวดูกรณีหลานชายนามสกุลจอจานขอเข้าพบแต่ไม่ได้พบก่อนถูกสั่งย้ายด่วนนะคะหลักฐานคืออะไรหลักฐานอย่างที่เห็นนี้นะคะขอขอบคุณจับกระแสเกษตรนะ16กรกฎาคม68กรกฎาคม68ขอนัดวันเวลาและกรกฎาคมมกราคมกุมภาพันธ์มีนาเมษายนพฤษภาคมมีนากรกฎาคมกลางปีที่แล้วขอนัดวันเวลาและได้ส่งผู้แทนเข้าพบ22กรกฎาคม68เวลาบ่ายโมงครึ่งมาตั้งแต่68นะ68ตอนนั้นเดซันมันเป็นอะไรวะเดซันยังอยู่68อยู่รัฐบาลเพื่อไทยเนี่ยเราเลือกตั้งเดือนอะไรนะกุมภาพันธ์ตั้งกุมภาพันธ์8กุมภาพันธ์8กุมภาพันธ์69ถูกไหมใช่ป่ะ68ไอ้นี่ยังอยู่รัฐบาลยังอยู่กรกฎาคมเป็นใครอ่ะเป็นอุ้งอิงนี่เป็นเศรษฐาเป็นอุ้งอิงเป็นอุ้งอิงอยู่และไอ้นี่อยู่กระทรวงอะไรคมนาคมคมนาคมมีคนคนนั้น10มีนาคม69มีนาคม69นี่ให้ผู้แทนไปนัดให้ผู้แทนไป10มีนาคม69เวลา 16:57 นาทีใช้เวลา1นาทีโทร31มีนาคม69 10:35 นาทีใช้เวลา54วินาที16เมษายน69 14:30 นาทีมิสคอลโทรหา1นาทีโทรหา2 54วินาทีไม่รับมิสคอลไม่รับ19เมษายน69ติดต่อกลับใช้เวลา1นาที19เมษายนถัดมาอีกตอน28 31ใช้เวลา16วินาที19เมษายนบ่ายโมงไอ้เหี้ยนี่ตื้อชิบหายเลยติดต่อกลับใช้เวลา54วินาที24เมษายน69 10:00 น12 นาทีใช้เวลา5วินาทีดูแถวหลังท่านผู้ชมเวลา1นาที54มิสคอล1นาที16วินาที54วินาที5วินาทีแปลว่าคนรับเขาไม่อยากคุยด้วย
แต่ดูไอ้เวลาเนี่ยวันที่19เนี่ย19 เมษาเนี่ยมันโทร3 ครั้งค่ะมันโทรถี่ยิบเอา19 วันเดียว3 ครั้ง วันเดียว3 ครั้งตั้งแต่เที่ยง28เที่ยง31บ่ายโมง10กว่า30 มีนา31มันโทรทุกวัน16 เมษายน19เนี่ยก็ไปเดือนมันโทรตลอดโทรถี่ยิบคนรับเขาไม่อยากรับนี่โทรนัดพบพี่น้องทีนี้ไม่มีคลิปนะเขาทำเอาไว้อันนี้คือคำขู่จับกระแสเกษตรเช้านี้โพสต์เลยอุ๊ยใครนะ Who are you หลานจอจานคุณรู้หรือยังว่ามีคลิปเสียง แปลว่าไอ้ที่โทรมาหาเขาเนี่ยเขาอัดเทปไว้ ไอ้วินาทีนะ เขาอัดเทปไว้สั้นยาวนี่แหละคือข้าราชการระดับอธิบดีเนี่ยเขาก็ต้องป้องกันตัวเอง เขาก็ไม่กระจอกหรอกมึงอ่ะตัวมึงอ่ะเป็นควายมึงคิดว่าคนอื่นเขาควายไงมึง คุณมีนาบอกมึงจิกเป็นไก่เลย จริงมันจิกชิบหายเลยทีชิบหายเลยมึงรู้ยังก็มีคลิปเสียงจับกระแสเกษตรก็บอกอีกว่าลือสนั่นลาเชนเตรียมบุกสภายื่นหนังสือต่อคุณธรรมนัสเหตุยกย้ายไม่เป็นธรรมอยู่ไม่ได้ก็แค่ลาออกเดี๋ยวสัมภาษณ์ธรรมนัสด้วยเดี๋ยวนะฉันมีเบอร์ธรรมนัสหมอนุ่นติดต่อคุณธรรมนัสนี่ธรรมนัสเขาบอกว่านี่จะไปยื่นหนังสือนะเดี๋ยวดูซิยื่นหรือยังเนี่ยบริการฝ่ายหมายเลขโทรกลับสงสัยอยู่เมืองนอกอยู่ ดูแสงใต้มา พี่จะไปไหนตอนนี้วะทีนี้เดี๋ยวจับตาดู2 เพจนี้นะว่าเขามีอะไรคืบหน้าบ้าง Facebook เกษตรเพื่ออนาคตเขาก็เปิดประวัติคุณลาเชนเนี่ยนะคะคือทิ้งทวนเพื่อศักดิ์ศรีข้าราชการจริงๆนะคะคุณลาเชนเนี่ยบอกว่าน้อมรับคำสั่งของผู้บังคับบัญชาเราเป็นมืออาชีพตัดสินใจก้าวออกจากชีวิตราชการที่ทุ่มเทมาตลอดเพื่อไปดูแลครอบครัวแล้วกันเหลืออีก5 เดือนขอจบชีวิตราชการก่อนวัย60อย่างมีศักดิ์ศรีของข้าราชการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและผมไม่ใช่ข้าราชการเมืองที่ต้องมาโดนให้ร้ายสาเหตุที่นำไปสู่การตัดสินใจลาออกลาเชนบอกว่ามันทำงานภายใต้แรงกดดันทางการเมืองการปฏิเสธไม่สนองตอบต่อผลประโยชน์ฝ่ายการเมืองโดยเฉพาะกรณีที่มี CEO สายการบินแห่งหนึ่งชื่อเป็นสัตว์นามสกุลจอจานพยายามติดต่อขอเข้าพบเพื่อเสนอตัวเข้ามาดึงงานซ่อมบำรุงอากาศยานอ้างว่าเป็นเครือญาติเป็นหลานของผู้ใหญ่ระดับสูงแต่นายลาเชนปฏิเสธในการเข้าพบเนื่องจากติดภารกิจและกังวลเรื่องความโปร่งใสและไม่โปร่งใสซึ่งเดิมทีนายลาเชนตั้งใจจะยื่นใบลาออก7 สิงหาซึ่งเป็นช่วงอายุครบ60 ปีอยู่แล้วเมื่อเกิดเหตุการณ์ถูกยกย้ายจึงตัดสินใจลาออกทันทีเพื่อยืนหยัดในความถูกต้องเส้นทางชีวิตลูกหม้อสายวิศวกรลาเชนศิลปะรายะถือเป็นข้าราชการสายวิศวกรที่มีบทบาทสำคัญในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำและแก้ไขปัญหาภัยแล้งของประเทศแล้วก็จบตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิตเทคโนโลยีอุตสาหกรรมก่อสร้างจากราชภัฏอุบลตรีวิศวกรรมบัณฑิตวิศวกรรมโยธาจากเทคโนโลยีราชมงคลอีสานเติบโตเริ่มต้นจากสายงานด้านชลประทานสั่งสมประสบการณ์และผลงานจนได้รับความไว้วางใจได้รับตำแหน่งบริหารมากมายเคยเป็นผอ.โครงการก่อสร้างสำนักงานชลประทานที่5กรมชลเคยเป็นผอ.สำนักงานรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรและเป็นรองอธิบดีกรมฝนหลวงก่อนได้รับความเห็นชอบจากครม.ให้ขึ้นเป็นอธิบดีกรมฝนหลวงเมื่อ13 มกราคม 68ก็ยุคอนุทินเนี่ย13 มกราคม 68เขามาแทนคนนี้ไงที่เป็นรองนายกอบจ.สงขลาน่ะสุพิษอันนี้เป็นฝนหลวงวันนั้นนั่นแหละอันนี้เขาเลยคนตอนแรกก็คนก็เป็นนายกอบจ.ใช่ครับมาทำไมมากลางปีเพราะอธิบดีคนเดิมเนี่ยเขาลาออกไปเล่นการเมืองใช่ตอนนั้นยังทำข่าวเลยว่าฝนหลวงมายังไงวะนะคือจากอุดรเนี่ยชลประทานจังหวัดอุดรถูกดึงมาโยกเข้ามาส่วนกลางมาเป็นผอ.สำนักงานรัฐมนตรียุคคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนใครคนนี้เหรอมาเป็น
หัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีเฉลิม อื สมัยคุณเฉลิมชัยศรีอ่อนเป็นรัฐมนตรีว่าการ อ๋อ แล้ว แล้ว ก็ อธิบดีแกลาออกก่อน แกเป็นนายกอบจคนที่ได้คนนี้ใช่ไหมปัจจุ ใช่ บันนี้ ใช่ ใช่ไหม ตอนนี้มันยังเป็นอยู่นายกอยู่เนี่ย เอ้ย นายก พี่ สงข ตัว ลา โทรหากันเนี่ยบอกเอ้ยพี่เป็นไงลูกน้องพี่อ่ะ อ่า ใช่ไหมเสร็จแล้วก็อ๋ออันนี้พี่ต่อเอามา ก็เอามา แล้วก็งานหลักของแกคือ PM 2.5 และภัยแล้ง พอโดนเรื่องไอ้ร้านชั่วเนี่ยบริษัทมันเนี่ยนะ ชื่อเป็นสัตว์อยู่บนอากาศมันเป็น CEO แมลงวันเหรอ สายการบินแมลงวัน เดี๋ยวลิ้นแลบแม่งเลย เล่นกับใครไม่เล่น มันเล่นกับฝนหลวงถูกต้องพี่ปองเปิดโหวตเลยประชาชนช่วยย้ายยิ้มหน่อยที่ดีโอ้ยทุกคนเนี่ยเอางี้ดีกว่า เมื่อวานที่ย้ายยิ้มพูดออกมาเนี่ยนะ ไม่มีใครเชื่อย้ายยิ้มเลยสักคนหนึ่งแต่นี่เราจะเรียกว่าเดอะซันเดอะซันแกกับฉันเจอกันแกกับฉันเจอกัน